ลำดับต่อมาในวิดีโอนี้นะครับก็จะต่อจากวิดีโอที่แล้วก็คือหลังจากที่เรามีการเตรียมข้อมูลในการจะคำนวณหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบหลายข้อของเรานะครับในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้มีการรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับได้กลั่นกรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่าจาก30คนนะครับที่เราเอาไป try out เนี่ยที่เป็นกลุ่มลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มตัวอย่างของเราหรือกลุ่มนักเรียนที่เราจะทดสอบโดยใช้ข้อสอบข้อนี้จริงเนี่ยนะครับเราได้30คนมาโดยจาก10ข้อที่เราไปรวบรวมมานะครับกรอกข้อมูลเรียบร้อยโดยใช้ Excel นี่แหละนะครับแล้วเราก็มาหาผลรวมนะครับของแต่ละคนว่า10ข้อเนี่ยทำได้กี่คะแนนนะครับแล้วเราก็เอามาเรียงลำดับนะครับจากคนที่ได้คะแนนมากที่สุดจนไปถึงคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับโดยใช้สูตรในการคำนวณหาในการเรียงลำดับนะครับก็คือตรงซอร์สฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับเรียบร้อยละตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลเบื้องต้นมาเราพร้อมที่จะคำนวณหาแล้วว่าค่าความยากง่ายของข้อสอบแต่ละข้อเป็นเท่าไหร่นะครับทบทวนสูตรกันนิดนึงนะครับผมเอาสูตรมาไว้ที่หน้า Excel หน้านี้ให้พวกเราได้เห็นนะครับเราจะเห็นว่าเวลาเราพูดถึงสูตรค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับเราจะแทนด้วยค่า P นะครับคือค่าความยากง่ายเนาะส่วน RS ก็คือจำนวนนักเรียนที่ตอบถูกในกลุ่มคะแนนสูง RL คือนักเรียนที่ตอบถูกในกลุ่มคะแนนต่ำนะครับ NH นี่ก็คือจำนวนของทั้งหมดในกลุ่มคะแนนสูง NH ถ้าเราพิจารณาดูจริงๆมันก็คือจากที่เราคำนวณสูตร 27% เมื่อกี้นะครับเทคนิค 27% ก็คือ 8 คนนั่นเองนะครับงั้นแปลว่ากลุ่มคะแนนสูงกับกลุ่มคะแนนต่ำก็คือ 88 นะครับ8 บวก 8 ถ้าดูตรงนี้ก็คือ 16 คนนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาคำนวณหาค่า RH กับ RL ก่อนนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับลองดูนะเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์สูตรให้พวกเราเห็นนะครับว่าเราจะคำนวณหาอะไรบ้างนะครับตัวแรกเราจะคำนวณหา RH นะครับตัวต่อมาเราจะคำนวณหา RL นะครับแล้วเราก็จะหาผลรวมของ RH กับ RL นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เลยเนาะ RL นะครับว่าจะมีผลรวมเท่าไหร่นะครับเราจะกำลังจะคำนวณหาจำนวนของคนที่ตอบถูกนะครับในข้อ1นะครับของกลุ่มสีส้มกับกลุ่มสีเหลืองเนาะกลุ่มสีส้มคือกลุ่มเก่งกลุ่มสีเหลืองคือกลุ่มอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็คือการบวกกันว่าตกลงแล้วมีเลข1มีกี่ตัวนะครับก็คือจำนวนคนที่ตอบถูกนั่นเองนะครับมันก็คือการใช้ฟังก์ชันหาสูตรนะครับก็คือค่าซัมนั่นเองนะครับเราเลือกซัมเลยนะครับเราไปที่ฟังก์ชันแล้วเราก็เลือกซัมเรากำลังจะหาผลบวกนะครับผลรวมเราจะคำนวณจากสูตรไหนครับเซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนหรือข้อมูลไหนถึงข้อมูลไหนตรวจสอบดีๆครับเราจะเอาเฉพาะสีส้มเพราะฉะนั้นก็คือจากเซลล์ B2 จนถึงเซลล์ B9 นะครับB2 ถึง B9 นะครับแต่ในกล่องข้อความขึ้น B31 เราเอาแค่ 9 เองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นB9 ซะเรียบร้อยนะครับ B9 เรียบร้อยกดโอเคหรือกด Enter ได้เลยนะครับก็จะขึ้นมาให้เราแล้วว่ามีทั้งหมด4คนที่ทำข้อนี้ถูกนะครับในส่วนของ RL ก็คือเราจะพิจารณาในกลุ่มสีเหลืองข้อที่1เนี่ยนะครับทำถูกกี่คนดูด้วยตาเปล่าคือ0เนาะแต่เดี๋ยวเราลองใช้สูตรคำนวณดูนะครับสูตรในการคำนวณของเราก็คือกดไปที่ฟังก์ชันนะครับinsert ฟังก์ชันไปที่ sum เหมือนเดิมครับผมเรียบร้อยดูซิเราจะใช้เซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนข้อมูลไหนถึงข้อมูลไหนเราจะใช้ที่ B24 จนถึง B ที่31นะครับเพราะฉะนั้นในกล่องข้อความขึ้น B2 เราก็เปลี่ยนเป็น B24 นะครับแล้วก็ถึง B31 ตรงในกล่องเป็น32เปลี่ยนเป็น31ซะกดโอเคหรือกด Enter ได้เลยครับเห็นไหมครับตาเปล่าก็0สูตรคำนวณมาให้เราก็0นะครับทำไมเราต้องใช้คำนวณสูตรเพราะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ Copy เลยนะครับเราเลือกแล้วว่าข้อ1เนี่ยได้คำตอบมาแบบนี้นะครับโดยใช้สูตรแล้วก็ Copy สูตรจากข้อ1เนี่ยไปทุกข้อได้เลยครับผมไปถึงข้อ10เลยเนาะไปถึงข้อ10นะครับค่าก็จะออกมาให้เราเลยนะครับข้อ2เนี่ยกลุ่มสูงทำได้6กลุ่มต่ำทำได้2นะครับข้อ10กลุ่มสูงทำได้8นะครับกลุ่มแสดงว่าทำถูกทุกคนเลยนะครับกลุ่มต่ำทำได้1แสดงว่า1คนแค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยอันนี้คือค่าจำนวนของ
คะแนนของคนที่ทำถูกในแต่ละกลุ่มนะครับขั้นตอนต่อมาครับตามสูตรคือให้หาค่า RH บวก RL เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ค่า RH บวก RL นะครับวิธีการก็คือง่ายๆครับคำนวณเลยนะครับผมพิมพ์สูตรให้ดูเลยนะครับเวลาพิมพ์สูตรหรือใช้สูตรในการคำนวณนะครับจะเริ่มต้นที่เครื่องหมายเท่ากับนะครับเราจะใช้สูตรไหนบวกกับสูตรไหนตัวเลขไหนบวกกับตัวเลขไหนนะครับเราก็สามารถกดได้เลยครับกดไปที่เซลล์หรือข้อมูลที่เราต้องการจะบวกกันครับเซลล์นี้นะครับข้อมูลนี้บวกกับข้อมูลนี้นะครับข้อมูล2นะครับมันก็จะขึ้นจำนวนตัวเลขเซลล์นะครับชื่อเซลล์มาให้เรานะครับกด enter ได้เลยครับเห็นไหมครับ4บวก0ได้4นะครับ6บวก2ได้8นะครับไล่ไปเลย copy ไปเลยครับจนถึงข้อสุดท้ายคือข้อ10นะครับอันนี้ก็เป็นผลบวกของ RH บวก RL นะครับทวนกันอีกทีนึงครับ NH เท่าไหร่เอ่ยถ้าเราพิจารณาก็คือคะแนนจำนวนของคนในกลุ่มสูงนะครับคนในกลุ่มสูงเนี่ยมีจำนวนคนอยู่ทั้งหมด8คนด้วยกันนะครับในกลุ่มต่ำก็ไม่ได้ต่างกันครับก็คือ8คนเหมือนกันนะครับ NL นะครับก็เท่ากับ8เหมือนกันนะครับ8คนเหมือนกันเพราะฉะนั้น NH บวก NL เขียนไว้หน่อยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ลืมว่าเราใช้อะไรบวกอะไรนะครับ NH บวก NL มีค่าเท่ากับ16นะครับงั้นเราก็ได้ตัวเลขทุกตัวนะครับแทนค่าในสูตรได้แล้วนะครับข้อแรกข้อที่1นะครับผลรวมของ RH บวก RL เท่ากับ4นะครับเราอยากรู้ว่าค่า P เท่าไหร่ตรงนี้ผมขอพิมพ์เป็นค่า P เนาะที่เราจะคำนวณหานะครับจะใช้ค่า RH บวก RL เรียบร้อยแล้วนะครับหารด้วย NH บวก NL ก็คือหารด้วย16นั้นสูตรข้อนี้นะครับเราก็จะใช้วิธีการคำนวณเลยนะครับเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับเราได้แล้วว่า RH บวก RL เท่ากับ4ก็คือเซลล์นี้นะครับเรากดไปที่เซลล์นี้เลยครับเราหารด้วย16ถูกไหมครับหารด้วย16เนาะเพราะฉะนั้นผมกดเครื่องหมายหารเลยนะครับ /16กดไปเลย16คนนะครับเท่ากับ 0.25 นะครับอยากรู้ว่าแล้วข้ออื่นได้คะแนนเท่าไหร่ copy สูตรเลยครับผมไปจนถึงข้อ10นะครับได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ประเด็นต่อมาคือเราเห็นไหมครับเลขทศนิยมเดี๋ยว2ตำแหน่งบ้าง1ตำแหน่งบ้าง4ตำแหน่งบ้างนะครับอยากให้เป็นระบบเดียวกันก็ไปกดเพิ่มหรือลดทศนิยมได้ตรงนี้ไหมครับเห็นตรงกลางไหมครับของ Excel นะครับจะมีเลข0ลูกศรชี้ไปซ้ายลูกศรชี้ไปขวานะครับกดดูครับถ้ากดไปทางซ้ายก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้ากดไปทางขวาก็จะลดลงนะครับเรากดลดลงเนาะเราอยากได้ทศนิยม2ตำแหน่งครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือค่า P หรือค่าความยากง่ายของแบบทดสอบนะครับทีนี้วิธีการตรวจสอบต่อมาก็คือแล้วตกลงไอ้ตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรเราได้อย่าลืมการแปลผลนะครับอย่างพอจะจำกันได้ไหมเอ่ยถ้าค่าที่ออกมาอยู่ระหว่าง0ถึง 0.19 นะครับถือว่ายากมากเราไปทบทวนดูนิดนึงครับข้อแรกเท่าไหร่เอ่ย 0.25 อยู่ที่เกณฑ์ไหนแสดงว่า 0.25 ข้อสอบค่อนข้างยากแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ดีพอใช้นะครับเราก็ควรเก็บไว้นะครับข้อ2 0.5 อันนี้ดูเข้าใจง่ายเลยครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแสดงว่าข้อสอบเนี่ยดีมากนะครับอย่างนี้เลยนะครับ 0.41 จนถึง 0.60 เนี่ยถือว่าความยากง่ายพอเหมาะพอดีมากถือว่าข้อแนะนำก็คือข้อเสนอแนะก็คือดีมากควรเก็บไว้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นได้คะแนนมาเรียบร้อยแล้วก็มาเทียบกับเกณฑ์เราก็จะรู้ว่าข้อไหนเราควรเก็บไว้ข้อไหนเราควรตัดทิ้งนะครับตามเกณฑ์นี้นะครับวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างการคำนวณโดยใช้ Excel ให้พวกเราเห็นนะครับไม่ยากเลยนะครับทำบ่อยๆนะครับทำเมื่อไหร่ที่มีการคำนวณหรือทำจากตัวอย่างเมื่อไหร่มีแบบฝึกหัดเราก็ใช้ Excel ในการคำนวณก็จะง่ายดีครับ